ลโหล จากเวลาว่างอันนิดเล็กน้อยเราอยากทำคลิปนี้นั่นก็คือคลิป Q&A New Zealand like a question about New Zealand เราอยากจะมาให้ข้อมูลเกร็ดความรู้ของนิวซีแลนด์ในเชิงคำถามคำตอบกันนะคะเริ่มจากคำถามแรกเกี่ยวกับสัญญาณมือถืออะไรอยู่ข้างหลังนะ สัญญาณมือถือของนิวซีแลนด์ก็อันนี้บอกก่อนนะว่าของเราเป็นประสบการณ์เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็คือณปัจจุบันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ว่าประสบการณ์ 2-3 ปีที่แล้วสัญญาณมือถือตอนอยู่ไทยคือเราสามารถเข้าถึงสัญญาณได้จากหลายๆที่ใช่ไหมเราแบบใช้มือถืออยู่ตลอดทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่พอไปนิวซีแลนด์สิ่งแรกที่เราทำก็คือซื้อซิมการ์ดซึ่งแต่ละซิมการ์ดเนี่ยคล้ายๆกันก็อาจจะมีแตกต่างกันที่ราคาแล้วก็แพ็กเกจแต่ว่าด้วยตัวสัญญาณในการใช้ได้ในแต่ละที่ก็ไม่ค่อยต่างกันมากสิ่งที่รู้ก็คือเราจะมีสัญญาณมือถือในเมืองในทาวน์ในแบบเมืองใหญ่หรือเมืองใหญ่อาจจะค่อนข้างเร็วหน่อยแล้วก็มีเยอะแต่ถ้าเราขับรถออกไปนอกเมืองสักนิดนึงก็เริ่มแบบสัญญาณน้อยลงและระหว่างทางระหว่างเมืองถึงเมืองก็คือไม่มีสัญญาณนะคะถ้าอยากจะใช้มือถือหรืออยากจะอัปเดตเวลาเราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถกดเป็นแบบเราต้องเซตตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็เซตเพราะว่าในระหว่างทางถ้าเราอยากจะเสิร์ชเพิ่มมันไม่ได้เราต้องรอให้ไปถึงจุดที่มันเป็นเมืองของอีกเมืองข้างหน้าหรือยังไงก่อนซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเมืองข้างหน้ามันมีสัญญาณแล้วไหมอาจจะแบบมีหรืออาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีคือมันเป็นไปได้เวลาเราเห็นในโทรศัพท์ขึ้น 3G ก็คือหมุนไม่ได้และก็คือมันจะหมุนเราพยายามเสิร์ชบางทีได้บางทีไม่ได้อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเยอะกับสัญญาณโทรศัพท์และแพลนโทรศัพท์อยู่ไทยเราเคยได้ใช้ข้อมูลประมาณแบบ30-40 กิกะไบต์เป็นเรื่องปกติเนาะตอนอยู่นิวซีแลนด์สูงสุดที่สามารถซื้อได้ต่อเดือนนั่นก็คือ4 กิกะไบต์ค่ะคือแบบ4คือมันมีตอนนั้นมีแพ็กเกจแบบ500 1 2 4อะไรประมาณเนี้ยคือมันจะไม่มีมากกว่านี้มันต้องแบบกด4หรือไม่ก็แบบเติมเพิ่มหรือยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าที่รู้แน่ๆเลยคือมันให้น้อยมากตอนที่เราไปถึงนิวนะสิ่งที่เราทำเลยนะก็คือเราunconnect iCloud ทั้งหมดคือแบบยังไงปล่อยให้โทรศัพท์กินอินเทอร์เน็ตเองอะไรไม่ได้เลยแล้วเราก็คอยหา Wi-Fi ทุกที่พยายามแบบมี Wi-Fi ไหมหาที่พักขอที่พักขอ Wi-Fi ที่พักก็พยายามเซฟให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องการใช้โทรศัพท์นิดนึงเพราะว่าโทรศัพท์ค่อนข้างใช้ ลำบาก แต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองมีแบบคอนเน็กสัญญาณต่างๆหรืออยู่ที่พักอะไรนี้ก็ใช้ได้ปกตินะแต่ระวังเรื่องการเดินทางแค่นั้นแหละข้อที่2เกี่ยวกับการซื้อของที่นิวซีแลนด์ถ้าเป็นคล้ายๆของแบบของใช้ทั่วไปของใช้ของกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคล้ายๆการเดินในห้างบิ๊กซีโลตัสบ้านเราคือเขาก็จะมีแบบห้างแบบเล็กๆมันก็ไม่ถึงกับมินิมาร์ทเลยนะมันก็แบบอารมณ์ใหญ่หน่อยคล้ายๆโลตัสนั่นแหละแบบชื่อเขาดาวหรือว่าแต่ละเมืองถ้าสมมุติเราไปทางด้านใต้มันก็จะมีชื่อแตกต่างกันอย่างที่เลคคาโปที่เราอยู่ก็จะชื่อโฟร์สแควร์อะไรประมาณเนี้ยก็คือมันก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็นเหมือนแบบมีของใช้ของกินส่วนมากเป็นของกินแล้วก็ครบครันแล้วก็มีของใช้ประมาณนึงนิดหน่อยแค่แบบพอแบบของจำเป็นอะไรประมาณนี้เราก็สามารถหาซื้อได้ที่นั่นแต่ถ้าเราอยู่ในเมืองเราจะมีตัวห้าง
ถ้าห้างเห็นไม่บ่อยนะแต่ถ้าเห็นก็ในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นโอ๊คแลนด์ก็จะมีห้างเวสต์ฟิลด์ก็คล้ายๆแบบมันก็ในห้างก็จะมีมินิมาร์ทอัดตัวคล้ายๆอย่างนั้นให้เราซื้อของและก็ยังมีพวกแบบช็อปแบรนด์ต่างๆอยู่ในนั้นบ้างแต่ว่าห้างก็ไม่ใหญ่อลังการถ้าเทียบกับไทยก็คือแตกต่างนิวซีแลนด์ก็จะคล้ายๆเหมือนแบบไปพักผ่อนเป็นแบบเมืองเล็กหน่อยก็จะมีแต่มีของให้ซื้อแต่ถ้าถามว่าถ้าเราคาดหวังจะหาของนั้นๆน่ะอาจจะหาไม่ได้นะคือบางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะเราลืมเตรียมอันนี้มาเราจะไปเดินหาเราพยายามเดินเราก็ไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นนะเนี่ยบ้านๆ ก็คือแต่ถ้าของกินของใช้ของจำเป็นอะได้เราหาอะไรเฉพาะยากอย่างเช่นบางทีเราอยากจะหาแบบปลั๊กเสียบเราลืมเอาปลั๊กเสียบมาเราอยากหาปลั๊กเสียบเพิ่มมันไม่ได้เดินแล้วหาได้ง่ายๆเหมือนที่เราได้ร้านเอเชียก็มีอยู่บ้างจากที่เราอยู่โอ๊คแลนด์ก็จะมีร้านเอเชียนิดหน่อย 2-3 ร้านแบบใกล้ๆแต่ก็มันแต่ละร้านก็จะมีของแตกต่างกันนะบางร้านก็จะมีของที่เราอยากได้ในส่วนนี้บางร้านมีส่วนนั้นแต่ไม่ได้มีทุกอย่างที่เราอยากได้เช่นกันถ้าถามว่าเราควรเตรียมอาหารไปไหมจำไม่ได้ว่าเขาห้ามอะไรเยอะแยะแค่ไหนรู้สึกว่าพวกแบบของสดพวกแบบหมูอะไรเขาอาจจะห้ามเนาะก็ถ้าของแห้งเตรียมไปได้ก็เตรียมก็ได้หรือถ้าไม่อยากดีแคร์ถ้าเป็นคนกินง่ายๆก็มาหาซื้อได้เหมือนกันแต่อย่างเราเตรียมมานิดนึงเราเตรียมพวกแบบอาหารแห้งพวกอย่างของซองพวกแบบคานอโลโบอะไรเงี้ยเราเตรียมมาค่อนข้างประมาณนึงแล้วมันก็ได้ใช้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแบบมาฝากท้องเอาข้างหน้าเราก็เตรียมมาสักหน่อยแต่ทุกเมืองแทบทุกเมืองเล็กๆมันก็จะมีมินิมาร์ทเล็กๆให้ซื้อไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนอะไรยังไงเราสามารถหาซื้อของได้นะในนิวซีแลนด์แต่เล็กๆ ข้อที่ 3สภาพอากาศของนิวซีแลนด์อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยก็คือหนาว นิวซีแลนด์หนาวเป็นเมืองหนาวแต่ละเมืองก็จะแตกต่างกันอย่างเช่นด้านทางตอนเหนือความหนาวก็จะแบบอยู่ที่ประมาณ10 กว่าองศาอะไรประมาณนี้ก็คือตอนที่เราอยู่ตอนด้านเหนือแล้วมันเริ่มหนาวเราก็รู้สึกว่าเราหนาวมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนาวแต่พอเราไปทางด้านใต้แล้วมันหนาวกว่าเยอะมันเป็นติดลบในตอนกลางคืนและตอนเช้าก็แบบ6-7อะไรอย่างนี้ก็คือมันใส่เสื้อหนาๆแล้วมันก็ชินระดับหนึ่งแต่สภาพอากาศของทางแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นเวลลิงตันน่ะมันไม่ได้หนาวอย่างเดียวมันหนาวและลมแรงมันลมแรงมากคือมันเป็นเมืองที่อยู่ทางติ่งข้างล่างนิดนึงใช่ไหมแล้วแบบเมฆก็จะผ่านเร็วมากเราก็จะเห็นแบบเมฆวืบแล้วก็ผ่านไปแล้วลมก็จะแบบวูตลอดเวลาเลยและมันไม่ได้มีแค่สภาพอากาศเดียวใน1 วันคือเมืองบางเมืองแบบอย่างเมืองที่ลมแรงเมืองเวลลิงตันที่เราเคยอยู่จะมีทั้งหนาวจะมีทั้งร้อนบางทีก็ร้อนขึ้นมานะคือแดดมันร้อนคือความแบบพระอาทิตย์ UV อะไรเงี้ยมันร้อนอยู่ถ้ามันแบบเราอยู่กลางแดดจังๆคือเราร้อนถ้าเราเดินเข้าร่มนิดนึงเราก็หนาวแต่มันก็ไม่ได้มีแค่หนาวกับร้อนมันยังมีแบบฝนตกบางทีอยู่ๆเราไม่เห็นเขามาก่อนเท่าไหร่ฝนตกฝนและยังไงอีกหนาวร้อนฝนมาในวันเดียวกันแบบเราต้องทุกครั้งที่เราจะออกไปไหนหรือไปอะไรเราอาจจะต้องเตรียมเสื้อเผื่อแบบอากาศมันอุ่นขึ้นมาเสื้อข้างในแล้วอาจจะมีเสื้อที่ทับข้างนอกให้ร้อนแล้วอาจจะต้องเตรียมพวกเสื้อกันฝนเอาไว้ด้วยและถ้าที่ลมแรงเราไม่สามารถกางร่มได้เราต้องแบบมันจะเป็นเสื้ออันนี้ไม่ได้กันฝนมากแต่ก็จะเป็นเสื้อคล้ายๆอย่างเงี้ยคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะใส่แบบเสื้อตัวที่มันแบบกันฝนเลยจริงๆก็เตรียมไว้เพราะว่าถ้าลมแรงจริงๆเรากางร่มไม่ได้นะและก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงเกี่ยวกับ
เมื่อกี้เราพูดถึงสภาพอากาศใช่ไหมเราพูดถึงบ้านพักถ้าในบ้านพักทางด้านข้างบนเขาอาจจะมีพวกฮีตเตอร์อะไรนิดนึงแต่ถ้าลงมาทางข้างล่างของนิวซีแลนด์คือมันเป็นแบบบ้าน ยังไงคือฮีทของเขาก็คือการเอาไม้ท่อนไม้ฟืนใส่ในเตาแล้วก็จุดไฟแล้วก็นั่งอังอะไรประมาณนี้ก็คือบางบ้านอาจจะมีฮีตเตอร์ขึ้นมานิดนึงแต่มันจะเป็นตัวเล็กๆแบบเอาไว้แค่วางข้างในแล้วก็ใช้แอร์ช่วยใช้ในการแบบเปิดแอร์แล้วก็เปิดเป็น20องศาเพื่อช่วยให้มันอุ่นขึ้นแค่นั้นคือมันแบบไม่ได้มีจริงจังเราเคยอยู่ที่อเมริกาคือเราสามารถปรับตั้งแต่เข้าไปได้เลยคือปรับอุณหภูมิแล้วเข้าไปมันก็แบบอุ่นเลยหรือจะปรับให้อุณหภูมิเย็นแล้วก็เย็นแต่ที่นิวซีแลนด์ไม่ใช่อารมณ์เหมือนแบบอยู่เป็นชาวบ้านนิดนึงก็คือหนาวเหรอไปหยิบฟืนมาสิเอามาก่อแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆอันนั้นประมาณเนี้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้ลำบากชีวิตก็มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนขี้หนาวเพราะฉะนั้นเราก็เตือนให้เตรียมเสื้อหนาๆไปไว้เพราะว่าไม่ได้แบบทุกที่สามารถอุ่นได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งที่ทำงานคือที่ทำงานเขาก็จะมีฮีตเตอร์อยู่นิดนึงนะอยู่ข้างหลังตัวข้างหลังแบบเป็นคล้ายๆแอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ให้อุณหภูมิอุ่นๆแต่ว่าเวลาเราเดินแต่ละที่ตอนนั้นทำงานร้านอาหารเดินเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็หนาวอยู่แล้วเราก็เดินกลับมาตรงจุดที่มีแอร์ร้อนๆนิดนึงแล้วก็มาอังแล้วก็เดินแต่ระหว่างเดินทำงานคือเราก็จะลืมความหนาวไปได้เพราะว่าเราเหมือนออกกำลังกายนะเดินหยิบนู่นเสิร์ฟนี่ทำนั่นมันก็ไม่ได้คิดถึงแต่พอช่วงที่ลูกค้าไม่มีต้องยืนเฉยๆเนี้ยก็จะยืนสั่นก็จะคุยกับเพื่อนหนาวฉันหนาว เพราะฉะนั้นก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมรองจอนเตรียมของแบบกันความหนาวไปด้วยเพราะมันไม่ได้อุ่นทันทีที่เข้าบ้านนะคะเอาละมาถึงคำถามข้อที่4อันนี้เราพูดไปแล้วเราจะพูดเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่าเราลิสต์เอาไว้ว่าเราอยากจะพูดแต่เราได้พูดทำคลิปเอ็กซ์ตร้าไปแล้วนั่นก็คือเรื่องการเช่ารถในประเทศนิวซีแลนด์การเช่ารถเรามีโอกาสได้เช่ารถเที่ยวหลายครั้งอยู่แต่ทุกครั้งก็คือคล้ายๆกันสิ่งที่ทำก็คือเราทำการบุ๊กในเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปรับรถแล้วก็ขับเที่ยวแล้วตอนก่อนรับก็ตรวจสภาพนิดหน่อยตอนจะคืนเราก็เช็คเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วเราก็คืนประมาณนี้ ดังนิดนึงแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะคืนที่เรายืมหรือที่เราที่อีกที่หนึ่งที่นั่นมีสิ่งที่เราชอบเช่าเลยนะก็คือตามพวกแอร์พอร์ตเพราะว่าที่นั่นมันแบบในเมืองบางทีมีบางทีไม่มีแต่ว่าถ้าเช่ารถบางอันมันแบบรับที่แอร์พอร์ตมันก็แบบมีแล้วก็คืนอีกที่หนึ่งได้คืนอีกที่หนึ่งได้ก็จะมีได้หลากหลายกว่าแต่ละแบรนด์ก็หลากหลายก็ไปดูกันได้ก็วิธีเช่าก็คล้ายๆกันง่ายๆหลังจากเราบุ๊กแล้วเราก็เข้าไปรับรถตรวจสภาพเรียบร้อยรับแล้วก็เอากุญแจไขขับได้เลยโดยเราใช้ใบขับขี่ไทยในตอนนั้นเราก็ทำใบขับขี่สากลมาด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละก็ถือใบขับขี่ไทยใบขับขี่สากลสิ่งที่ควรระวังก็คือเวลาขึ้นโชว์เวย์เวลาเราขึ้นโชว์เวย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูดีๆเพราะบางทีมันไม่ได้ผ่านด่านแล้วก็ตรวจแบบเรานะก็คือเขาจะแบบมีป้ายเขียนว่าต้องจ่ายแล้วมันก็มีเว็บไซต์มาให้แล้วเราก็ต้องเข้าไปจ่ายในเว็บไซต์นั้น ก็ต้องดูดีๆเพราะว่าเราเคยไม่รู้แล้วก็ขับผ่านแล้วก็ตอนหลังก็โดนค่าปรับคือเขาหักที่เช่ารถเขาหักมาเลย$30แล้วเขาก็บอกให้เราไปจ่ายเพิ่มอีกค่าปรับ$8 ก็เป็นบทเรียนไปแล้วก็สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างเขาพูดไปข้อ2ข้อ1ข้อ2ข้อ1มั้งพูดไปแล้วเรื่องสัญญาณโทรศัพท์คือปกติเราจะต้องเซตไว้ก่อนเลยว่าเราจะเดินทางยังไงที่ไหนถ้าเราคิดว่าเราไปเที่ยวจุดเนี้ยจุดน้ำตกแล้วเราก็จะเซตอีกที่หนึ่งจากน้ำตกนี้คือไม่ได้นะเราต้องทำแบบเป็นจุด A B C D แล้วก็พอถึงปุ๊บก็กด continue เพื่อไปที่ต่อไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูแผนที่ออฟไลน์เอาไว้ด้วย
อาจจะโหลดได้แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบดูวิธีแผนที่ออฟไลน์อะไรเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าก่อนไปแล้วก็อ่านคร่าวๆเส้นไหนแล้วก็ทำไว้ล่วงหน้าและอะไรอีกดีตอนคืนรถตอนที่เราคืนรถเราต้องเติมน้ำมันให้เขาให้เรียบร้อยเขาก็จะบอกมาว่าอันไหนส่วนมากก็อันลีด91อะไรประมาณนี้ก็เติมให้เต็มถังแล้วก็เอาไปคืนเขาแล้วน่าจะหมดแล้วสำหรับการเช่ารถถ้าเราเช่ารถธรรมดาเราก็ต้องไปหาที่นอนไปบุ๊กนอนที่แบบที่พักที่นอนแต่ถ้าเราเช่ารถแบบคาราวานรถที่มันมีที่นอนที่มันแบบเป็นเหมือนบ้านรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะนอนกันที่พวกคาราวานพาร์คหรือที่ไหนก็ได้ที่เขามีให้จอดฮอลิเดย์พาร์คอะไรอย่างนี้ก็ลองเสิร์ชดูแล้วเราก็สามารถเลือกเป็นแบบอันพาวเวอร์หรือพาวเวอร์แล้วก็เสียบชาร์จใช้ชีวิตได้ซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าสนใจนะถ้าไปเที่ยวกันแบบหลายๆคนมันก็แชร์หารได้แต่อย่างเราขับคนเดียวลุยเดี่ยวแล้วก็เลือกเช่าถูกๆดีกว่าจบเช่ารถดีกว่าเร็วเข้าข้อต่อไปเดี๋ยวไม่จบ ล่ะเรามาพูดข้อที่5ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ตั้งใจว่าจะพูดครั้งละ5ข้อแต่อันนี้เป็นข้อที่เราคิดมาเองเพราะว่ายังไม่มีเพื่อนถามมาแต่ว่าถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้ข้อมูลในนิวซีแลนด์ไม่ค่อยเยอะเท่าออสเตรเลียเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบในส่วนที่เรารู้ให้เพื่อนๆรู้และเตรียมตัวก่อนได้ไปข้อที่5นี้เราคิดว่าเราจะพูดในเรื่องของงานอดิเรกของชาวนิวซีแลนด์อันนี้เป็นแบบในส่วนที่เราได้เห็นและเราได้พบเจอนะอาจจะไม่ใช่แบบทั้งหมดแต่ว่าชาวกีวีทำอะไรส่วนใหญ่ที่เราเห็นถ้าอยู่ในเมืองบางทีเขาก็จะมีการแบบคล้ายๆเราเลยเดินช้อปปิ้งซื้อของหรือไม่ก็นัดกินข้าวหรือเข้าเป็นตามแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีกิจกรรมนิดหน่อยอะไรในเมืองก็อาจจะคล้ายๆแต่ถ้าเราออกไปส่วนโซนด้านนอกที่มันไม่ใช่ในเมืองใหญ่ที่ว่าก็มีไม่กี่ที่นะที่มันใหญ่ แต่ว่าถ้าเราออกในโซนข้างนอกก็จะแตกต่างกันเพื่อนบางคนก็จะแบบอาจจะมีนัดกินข้าวอาจจะมีไปทำอาหารกินกันที่บ้านบ้างแล้วก็เพื่อนบางคนก็จะเป็นสายฮันติ้งก็คือไปล่าสัตว์ wow. ก็ล่าสัตว์บ้างตกปลาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วแต่แนวหรือบางคนก็อาจจะชอบแบบไปแคมปิ้งตามที่ต่างๆและสิ่งสำคัญที่ไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งที่แบบค่อนข้างฮิตของคนที่นั่นเวลาแบบไม่รู้จะทำอะไรเราก็จะทำอย่างนั้นเช่นกันก็คือการเดิน trekking ก็คือเหมือนแบบเดินตามทางคือเขาก็จะมีบอกให้นะว่าแทร็กเนี้ยเดินกี่ชั่วโมงกี่นาทีเดินประมาณไหนแล้วก็เข้าไปเดินโดยมันก็มีหลายแบบมันมีทั้งแบบเดินขึ้นเขาครึ่งชั่วโมงนึงไปชมวิวหรือว่าเดินเข้าป่าไปเลยไปชมแบบเลคข้างในมันก็จะหลังจากเดินแล้วก็จะไปเจอจุดสวยๆเพราะว่าแต่ละแท็กเขาก็แบบเตรียมมาให้แล้วและสิ่งที่เราชอบมากสำหรับการแท็กกิ้งที่ทำให้เราเดินป่าได้สนุกก็คือนิวซีแลนด์ไม่มีงู ก็คือแบบเดินได้สบายตอนแรกเราก็ตกใจเวลาเราเดินตามป่าเราชอบคิดว่ามันจะมีเสือไหมมันจะมีสัตว์อันตรายหรือเปล่าแต่เพื่อนบอกว่าเขาไม่มีหรอกเขาเอาออกให้หมดแล้วแล้วก็ไม่มีงูด้วยก็เดินได้แบบสบายใจนิดนึงแต่เราจะชอบกลัวหมา เราอาจจะแบบถือร่มไปนิดนึงบางทีหมามันวิ่งมาก่อนเลยคือคนที่นั่นบางทีเขาชอบออกกำลังกายนะเราไปเดินแล้วก็เหนื่อยพอแต่เขานี่ใส่ชุดออกกำลังกายเตรียมพร้อมวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้ก็มีเป็นแบบแล้วแต่คนก็นอกจากนั้นมีอะไรอีกไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะชอบแบบนี้แหละทำกิจกรรมแบบสบายตกปลาบางทีเขาก็มีออกเรือไม่ได้แค่ตกแค่ตรงนี้นะคือแบบออกเรือนั่งเรือคือคนบางส่วนเขาก็มีเรือส่วนตัวกันค่อนข้างเยอะบางทีอยู่ตามริมเลคหรือว่าส่วนมากก็จะเป็นริมทะเลเขาก็มีเรือโดยเขาก็จะเก็บเรือไว้ที่บ้านเขาแหละเวลาเขาจะไปใช้มันแล้วแต่ขนาดนะถ้าเป็นเรือเล็กๆก็เวลาจะใช้ก็จะบรรทุกข้างหลังรถแล้วก็ลากไปแล้วก็เอาไปแบบหย่อนลงแล้วก็หลังจากนั้นก็ลงเรือชิลเล่นแต่ว่าบางทีถ้าเรือใหญ่เขาก็จะเช่ามารีน่าเป็นเหมือนแบบท่าเทียบเรือแล้วก็เช่าไว้แล้วก็
ออกไปเล่นแล้วเคยมีประสบการณ์ไปตกปลากับเพื่อนๆก็ขึ้นเรือนั่งเรือไปเวียนหัวมาก เพราะว่าวันนั้นคลื่นแรงเดี๋ยวถ้านึกออกแล้วจะมาบอกเพิ่มอีกแต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งประเด็นหนึ่งอาจจะคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้แบบทำด้วยข้อมูลแน่นปึก100%แต่เราจะมาพูดในส่วนที่เราเห็นในคลิปนี้นะเราแค่อยากจะแชร์ส่วนที่เราเห็นให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็อย่างน้อยก็ทำให้ทุกคนสามารถหาข้อมูลได้มากขึ้นเกี่ยวกับนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเข้าใจว่ามันหาข้อมูลยากเราพยายามหาข้อมูลตอนที่เราจะเดินทางเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนี้เป็นข้อมูล3 ปีที่แล้วนะเราพยายามหาแล้วแต่ว่ามันน้อยมากมันมีแบบในเว็บบางเว็บแค่นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยากรู้ข้อมูลอยากรู้อะไรเพิ่มก็สอบถามมาได้เลยเรายินดีตอบให้ในส่วนที่เรารู้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าในอีก5ข้อข้างหน้าถ้าเรามีเวลาเราก็จะอาจจะดูเร่งๆนิดนึงแล้วเราก็อัดระหว่างเราเที่ยวนี่แหละ บ๊ายบาย